Y ไฟโตเบลนด์3ผสานไฟโตเบลนด์ทรงพลังกว่า 1,000 ชนิดของพืชพันธุ์กับการทดสอบกว่า 20,000 ครั้งจนค้นพบส่วนผสมที่ดีที่สุดของไฟโตเบลนด์ร่วมเรียนรู้กับผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ทรงพลังนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับดอนพุสเทอรีนักวิทยาศาสตร์อาวุโสกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาพืชพันธุ์นิวทรีไลท์และผู้แปลภาษารับเชิญคุณธเนศคุณกนกวรรณเต็มทรัพย์อนันต์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรOh, I love this audience. เขาชอบคนกลุ่มนี้จังเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ I am delighted and honored to be here with all of you today ผมเนี่ยโชคดีและดีใจมากๆครับที่มาอยู่กับพวกเราวันนี้ครับ and to present to you something new and wonderful, your next new Double X. และเพื่อจะได้รับรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันครับสำหรับพวกท่านคือ Double X สูตรใหม่ครับ First of all, I'd like to welcome all of you for taking time out on your Sunday afternoon to come in here to listen to this great news. ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาบ่ายวันอาทิตย์มาอยู่ในที่นี้เพื่อฟังข่าวใหม่ๆ And I hear we're streaming live, so we're gone all over Thailand, and I welcome to everybody that's viewing in right now and turning on their apps to watch this. So welcome to the greater Thailand as well, who's ever watching. แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ทราบว่ามีการสตรีมไปทั่วประเทศไทยนะครับขอต้อนรับกับทุกท่านที่เปิดแอปพลิเคชันและดูสตรีมมิ่งไลฟ์ตอนนี้เลยครับ So some of you may have seen me before. This is not my first time to Thailand. หลายคนอาจจะเคยเจอผมแล้วครับเพราะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาเมืองไทย And in fact, I've been here quite a few times. บางทีก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ And the most memorable time, well, each time is memorable, but one that's unforgettable was my very first trip here. จริงๆมาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งครับแต่ที่ประทับใจสุดๆคือครั้งแรก That was back in 1995. ตั้งแต่ 1995 That's right. I know, that's probably more years. It's almost 25 years ago, and some of you here are probably not even 25 years old. หลายคนในที่นี้นะครับอาจจะอายุยังไม่ถึง 25 ในครั้งที่ผมมาครั้งแรก And normally, Amway doesn't ask me to come out to speak back then, speak on stage, do expert speaking. ในยุคก่อนนู้นนะครับแอมเวย์จะไม่เชิญผู้เชี่ยวชาญออกจากห้องแลบมาพูดกับพวกเรา And I've already been working for Nutrilite Amway for about 10 years in research, but I spent all my time working with the farms, in the fields, and in the laboratory. I was a lab rat. ในก่อนหน้านั้นคือช่วง10 ปีก่อนหน้านั้นนะครับผมเนี่ยทำงานกับนิวทรีไลท์กับแอมเวย์เนี่ยทำงานที่ฟาร์มทำงานในห้องแลบเรียกว่าหมกตัวอยู่ในนั้นอย่างเดียว So they tapped me on the shoulder, said, Don, you know, because you were working on the multi-fiber patents, we want you to go to Thailand to help launch multi-fiber, an older product you used to have here. ก็ตอนนั้นก็มีคนมาแตะบ่าผมแล้วบอกดอนเนื่องจากคุณทำเกี่ยวกับมัลติไฟเบอร์แล้วได้สิทธิบัตรด้วยนะเพราะฉะนั้นเมืองไทยกำลังจะเปิดตัวมัลติไฟเบอร์นะคุณไปพูดที่เมืองไทยซะ And I was so excited. It's like, oh boy, my first time to Thailand. I can't wait. แล้วตอนนั้นผมตื่นเต้นแล้วโหมาเมืองไทยครั้งแรกสุดๆเลย Right. Except ยกเว้นเรื่องหนึ่ง Except I had to speak in front of a large audience. ผมจะต้องไปพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก That's a problem. นั่นเป็นปัญหาผมครับ That's something I know how to do. นั่นผมไม่รู้เลยครับว่าจะต้องทำไง So anyway, I get to Thailand and I get out on stage. It's my first speaking engagement in Bangkok. We had several engagements there. And I started launching multi-fiber. และในที่สุดผมก็มาเมืองไทยได้ครับแล้วก็มาอยู่บนเวทีพูดในกรุงเทพนะครับแล้วก็ไปต่างจังหวัดพูดต่อหน้าฝูงชนลอนช์ผลิตภัณฑ์มัลติไฟเบอร์ได้ And guess what? ให้เดาสิครับเกิดอะไรขึ้น I did a terrible job. I was horrible. ผมทำการพรีเซนต์ได้ห่วยมากๆ Anyway, I just remember fumbling through it, getting through the presentation.
And as I'm walking off stage, the marketer's looking at me and just shaking her head like this with her head down, going, Don, what are we going to do with you? ผมก็จำได้นะครับหลังจากพรีเซนต์เสร็จนะครับผมก็สะดุดนู่นสะดุดนี่บ้างในการดำเนินการพรีเซนเตชันนะครับแต่ก็ผ่านไปได้พอจบแล้วนะครับเดินลงเวทีนะครับฝ่ายมาร์เก็ตติ้งที่แนะนำผมนะครับเขาสายหัวเลยโอ๊ยดอนจะทำไงกับแกดี Anyway, I felt terrible. ผมเนี่ยแย่มากๆเลย But she worked with me. We had a lot more presentations to do. We needed to go up country, went to Hat Yai, Khon Kaen, Chiang Mai, all over. She worked with me hard, and she was tough, like a drill instructor, right? ก็เธอแต่มาร์เก็ตติ้งคนนี้นะครับเธอคนนี้ก็ช่วยผมนะครับแนะนำวิธีการเคี่ยวกรัมผมมากผมต้องไปต่างจังหวัดทั้งหาดใหญ่ขอนแก่นเชียงใหม่เธอเนี่ยเหมือนครูฝึกผมเลยครับ And it worked. แต่มันได้ผลครับ I really improved. I got much better. She gave me so much wonderful advice and learnings that I continued on doing expert speaking till today, right? I went to many different countries. เธอก็ช่วยผมแนะนำวิธีการเทคนิคหลายๆอย่างช่วยพรีเซนเตชันของผมดีขึ้นมากเลยครับเราไปที่ต่างๆร่วมทั้งทั่วโลกครับผมก็พัฒนาจากสิ่งนั้นที่เธอแนะนำจนถึงทุกวันนี้ครับ So I do owe her a debt of gratitude. เพราะฉะนั้นผมก็ติดคำขอบคุณสำหรับเธอคนนั้นจริงๆครับ But that's not what's most memorable. แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดครับ What was most memorable were the people of Thailand. สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือคนไทยครับ Because even on that very first presentation, I felt the warmth and the love in that room. It was okay that I wasn't that good on stage because everybody was just so gracious and happy that I was there and made me feel very, very welcome. ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าแม้วันแรกที่ผมมาพรีเซนเตชันไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยครับก็ต้อนรับอบอุ่นมีความรักส่งกำลังใจมาให้ถึงแม้ผมทำไม่ดีพวกเราก็รักผมวะครับ And it was an awesome experience. No matter where I went, whether my presentation was bad or good, I always felt so welcome, and the people were just so generous and happy to receive me. And it made that very, very special to me. And to this day, I love being in Thailand. แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นไม่ว่าผมทำได้ดีหรือได้ไม่ดีนะครับพวกเราก็ต้อนรับอย่างดีให้ความรักให้กำลังใจนะครับและจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็รักเมืองไทยจริงๆ Thank you. Thank all of you. ขอบคุณทุกท่านครับ And don't let the word get out too far, except for all of Thailand, by the way. But Thailand is my favorite Amway market. และที่จะพูดต่อไปนี้อย่าให้เล็ดลอดออกไปนอกเมืองไทยนะครับประเทศไทยเป็นตลาดที่ผมชอบที่สุด So, by the way, my name is Don Pusateri. ลืมแนะนำตัวครับผมชื่อดอนพุสัทริ And I've worked in research for Nutrilite for 36 years. ผมทำงานวิจัยกับนิวทรีไลท์มา36 ปีครับท่าน Right. That's a long time, I know. And so what my main job is, I work with the plants. หน้าที่หลักของผมทำงานเกี่ยวกับพืชพันธุ์ครับ I work with the farms, we work on the farms, we work how to take the plants, grow them, and then convert them into those wonderful concentrates that go into all of our products. ผมทำงานที่ฟาร์มหาพืชพันธุ์ทำการเพาะปลูกนะครับเก็บเกี่ยวออกมาเพื่อทำการผลิตภัณฑ์ที่ดีส่งมาให้ท่าน So today we're going to talk about your next new Double X. และวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Double X สูตรใหม่ครับ But let's talk a little bit more about diet right now. เรามาตอนนี้มาคุยกันเรื่องการกินกันสักหน่อย Okay, show of hands. I know most people, maybe some people didn't have lunch today, but I bet you had at least one meal today. หลายคนอาจจะวันนี้ได้ทานอาหารเที่ยงแล้วแต่สมมุติอย่างน้อยเนี่ย1 มื้อเนี่ยวันนี้คุณต้องได้กินแล้ว So how many of you had at least one serving of fruit or vegetable today? Either or, just one. Raise your hand. ไม่ว่าท่านทานกี่มื้อของวันนี้ครับใครที่ทานผักผลไม้อย่างน้อย1 หน่วยบริโภค1 serving ยกมือ Oh,
Good. About half the people. ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ How many people had 2 servings of fruits and vegetables today? วันนี้ใครทานแล้ว2หน่วยบริโภคยกมือ One there, one over there, one over there. Oh, there. Couple here. There's a guy. Okay. How many people have 3 servings of fruits and จน vegetables ถึง today? วันนี้นะครับเช้านี้จนถึงวันนี้ Raise ใคร your ทาน hand. แล้ว3หน่วยบริโภคยกมือ Uh-oh. There's one over there There's one over there? Yeah Okay. All right. Give that person a round of หนึ่ง applause. ท่านนะครับสุดยอ 3 ด servings. ทางบ้านอาจจะมีหลายคนยกมือ Well, if you only had 1 serving, don't feel too bad. You're actually in good company. อย่าสำหรับคนที่ยกมือหนึ่งหน่วยบริโภคนะครับอย่ารู้สึกเศร้าใจไปครับท่านมีเพื่อนเยอะ The World Health Organization actually recommends that we all have a minimum of 400 grams or 5 servings of fruits and vegetables. Minimum. องค์การอนามัยโลกนะครับแนะนำว่าเราผู้บริโภคผู้ใหญ่และทั้งชายและหญิงนะครับควรจะบริโภคผักผลไม้อย่างน้อย400 กรัมหรือประมาณ5หน่วยบริโภคต่อวันครับขั้นต่ำครับ So let's see how well we're doing. แล้วมาดูสิครับว่าเราทำได้ดีแค่ไหน Not well at all. ไม่ค่อยเข้าท่าเลยใช่ไหมครับ It reflects what you guys just did earlier with your one hand coming up for 1 serving. If you look at Thailand, you look at Greater Asia, you look at the whole globe, about 75% of men and women around the world are only consuming or not consuming the 5 servings. จากข้อมูลสถิตินะครับไม่ว่าเมืองไทยหรือเอเชียหรือทั่วโลกนะครับประมาณ 75% ของผู้ใหญ่เนี่ยนะครับรับประทานอาหารผักที่เป็นผักผลไม้นะครับไม่ถึง5เสิร์ฟหรือ5หน่วยบริโภคต่อวันครับขั้นต่ำยังไม่ถึงเลยครับ So that means 3 out of every 4 people in this room are not getting it done. We're not getting enough fruits and vegetables in our diet. เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยประมาณ3ใน4ของคนในห้องนี้และทั่วโลกเนี่ยครับได้รับผักผลไม้ไม่เพียงพอเราทำได้ไม่ดีนัก I'll let you in on a little secret. เดี๋ยวดูความลับอีกข้อหนึ่ง I have an advanced degree in nutrition. ผมเนี่ยมีปริญญามากนะครับเกี่ยวกับด้านโภชนาการ I have a large vegetable garden in my backyard in California. ผมมีสวนหลังบ้านนะครับเป็นผักผลไม้ And I come from Italian heritage, lots of fruits and vegetables. แล้วก็มีเชื้อชาติจากอิตาเลียนด้วย And there are many days that I miss the mark. และก็มีหลายวันนะครับที่ผมรับประทานไม่ถึงขั้นต่ It's hard to do. ำยากจริง So you ready for the bad news? ๆอยากจะได้ข่าวร้ายกว่านั้นไหม Yeah, as if that's not enough. Look at this. No. Right here. Right here. If you're one of the 3 out of 4, the research shows that you would need to at least double your intake. Not just add 1 more, but double your intake to hit, again, the minimum. และสำหรับท่านที่อยู่ในปริมาณ3ใน4อันนี้นะครับไม่ใช่ว่ากินเพิ่มอีกหน่อยนะครับท่านอาจจะต้องเพิ่มอีกเท่าตัวครับเพื่อจะได้อย่างน้อยขั้นต่ำครับ So you can see we're in trouble. เพราะฉะนั้นทราบแล้วฮะเราอยู่ในปัญหาหนักเลย By the way, that little secret I just told you about me not getting in my 5 servings, let's keep that to และ ourselves. ความลับ okay? ที่เมื่อกี้ผมบอกผมบางทีก็กินได้ไม่ถึงครับเป็นความลับเก็บอยู่ในห้องนี้นะครับ Right here in Greater แค่นี้ Thailand. นะแค่เมืองไทยครับอย่าให้ที่บ้านรู้ So what's the problem? และปัญหาคืออะไรดูสิครับ Got prowl? กะเพรา Hey, I like it too. ผมก็ชอบนะครับมื้อจานเนี้ย But look, where's the vegetable? Look, there's a little bit of green stuff in there. What's that? คุณเห็นผักผลไม้ไหมนะมีเขียวๆอยู่หน่อยนึง You can't call that a serving of vegetables. คุณเรียกกันว่า1หน่วยบริโภคไม่ได้นะครับ So, but we know it tastes great, right? คุณรู้ว่ารสชาติมันเจ๋งมาก But it may not be the healthiest for us. แต่อาจจะไม่มีสุขภาพดีนะ We certainly shouldn't be eating it every day. สิ่งที่คุณจะต้องทานทุกวันนะครับ So let's look at this next picture, though. เราดูภาพนี้สิครับ Oh, hey, this looks pretty healthy, right? อั Look น at นี้ all ดู those ก็ดู green สุขภาพ leafies. ดีนะมีผักเขียวๆเยอะเลย But believe it or not, it is also lacking. แต่เชื่อหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่ดีครับ I mean, we got a nice quantity of vegetable there, but there's no variety. ถึงมีผักเยอะนะครับแต่มันขาดความหลากหลายครับ We also need a variety of fruits and เรา vegetables. ต้องการความหลากหลายของผักผลไม้ด้วย This should be our target. อันนี้ควรจะเป็นเป้าหมายที่เราควรรับประทาน This is what we need to be looking at every day. เราควรจะมองหาสิ่งในภาพนี้ครับกินทุกวัน 5 servings of fruits and vegetables. 5 หน่วยบริโภคนะครับผักและผลไม้ครับ
Make it colorful because color says it has a lot of variety. มองดูสีสันให้หลากหลายเพราะมันหมายถึงว่ามีความหลากหลายของพืชพันธุ์ The World Health Organization and FAO recommend a minimum of 5 servings a day. These are examples of what 5 servings looks like. องค์การอนามัยโลกและองค์การอาหารเนี่ยครับก็ได้พูดถึงว่านี่คือตัวอย่างครับของ5หน่วยบริโภคที่มีผักและผลไม้ Let this be your new targets, ladies and gentlemen. นะนี่คือเป้าหมายของท่านในการหาสิ่งต่างๆกินแต่ละวัน Make that little extra dish you put on, next to your entree, your bigger dish, make it be a fruit or a vegetable. ก็พยายามทานอะไรก็ตามขอให้มีถ้วยเล็กๆหรือถ้วยใหญ่ๆเป็นข้างๆเป็นผักผลไม้ลักษณะแบบนี้ So what are some of the reasons why we're not getting in those fruits and vegetables? เหตุผลที่เราได้รับผักผลไม้ไม่เพียงพอมีสาเหตุดังนี้ครับ Well, if we look at the top 3 reasons, number 1, busy lifestyle. ดูเหตุผลอันแรกครับชีวิตวุ่นวาย I mean, look, think about it. You're here today, instead of preparing that Sunday meal at home with lots of fruits and vegetables, you're here today listening to this presentation. So you may not get that serving in today. ตัวอย่างนะอย่างเนี้ยวันอาทิตย์แทนที่คุณจะอยู่เตรียมอาหารสุขภาพดีสำหรับครอบครัวคุณต้องมาที่นี่ครับมาประชุม Just think about how much time we spend in traffic in Bangkok. แล้วดูใช้เวลาบนท้องถนนการจราจรในกรุงเทพ Mamma mia. มันเหี้ยเลย Wow. I think it took me 45 minutes to go 3 miles this morning. เช้านี้ครับแค่เดินทางประมาณ3ไมล์นะครับประมาณ5กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาต้องหลายนาทีครับ But we have busy lifestyles. We have families we're taking care of. We have to take kids to school, pick them up. We have, going to the grocery store, buying, planning meals. It gets really hectic. ไม่ว่าชีวิตประจำวันเป็นอะไรดูแลงานบ้านส่งลูกไปโรงเรียนรับลูกกลับจากโรงเรียนเตรียมอาหารทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับวุ่นมาก Another issue could be availability. Sometimes where we live, we don't have easy access to a lot of fruits and vegetables or a variety of fruits and vegetables. บางทีว่าการที่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยครับบางทีในบริเวณละแวกนั้นนะครับก็จะหาผักผลไม้ดีๆหลากหลายให้เราเลือกรับประทานก็ไม่ง่าย Especially if you live in a remote region, right, and you go to your small local farmer that's selling his groceries, and it may be only 3 things there that you could buy or choose from, so it doesn't give you a lot of options on the availability. บางที่ที่ท่านอยู่นะครับอาจจะมีตลาดหรือร้านขายของชำเล็กๆนะครับเดินเข้าไปมีผักผลไม้อยู่ 3-4 อย่างเท่านั้นเองที่ให้ท่านเลือก The other big factor, and it's even a growing factor, is cost. อีกปัจจัยหนึ่งที่เติบโตเป็นปัญหามากที่สุดก็คือราคาครับ The cost of food, fruits and vegetables these days is growing, and sometimes we may want to purchase something, but we look at it and we look at the cost and we're like, oh, okay, not today. I can't afford it this week. นะเช่นบางทีนะครับท่านไปเจอแล้วผักผลไม้ที่อยากกินนะครับแต่เห็นราคาแล้วมือสั่นเลยนะโอ้งั้นอาทิตย์นี้ไม่แล้วกัน Yeah, but that's a reality. นั่นนะคือความเป็นจริงThere's trade-offs. นะคุณจะต้องชั่งน้ำหนักว่าควรจะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไร So let's step back in time. เราลองย้อนเวลากลับไปสักนิดครับ Carl Renberg is the founder of Nutrilite. คาร์เรนบอกนะครับเป็นผู้ก่อตั้งนิวทริไลท์ And he spent time in China back in the 1920s, about 100 years ago. ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองจีนนะครับประมาณเกือบ100 ปีที่แล้ว And while he was back there, he made some keen observations. ช่วงที่อยู่ที่นั่นนะครับเขาก็ใช้ชีวิตและสังเกตบางอย่างได้ He found that the people that were living in the rural areas and the farming communities looked much healthier than the people that were living in the cities. เขาบอกคนที่อยู่ชนบทคนที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยครับมักจะมีสุขภาพดีกว่าคนที่อยู่ในเมือง And he had 2 conclusions from that observation. ในการสังเกตนั้นได้ข้อสรุป2 เรื่องThe types of foods that people consume have an overall impact on their health. ชนิดอาหารที่คนเลือกรับประทานนะครับจะส่งผลกับสุขภาพโดยรวม And if there's something in these fruits and vegetables, these plant foods, that's healthy, there must be a way to deliver those to other people. และสิ่งที่มีอยู่ในพืชผักผลไม้เนี่ยครับมันมักจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้สุขภาพดีและเขาก็สงสัยว่าในนั้นคืออะไร Not knowing what to call those other things that were in these plants, he called them associated food factors. เนื่องจากตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรก็เลยเรียกว่า associated food factor Today we know that as
phytonutrients. และวันนี้เราเรียกสิ่งนั้นว่าไฟโตนิวทรีนต์ That's what he didn't have that term back then, but he knew what was important in those fruits and vegetables. ถึงแม้ตอนนั้นไม่ได้ใช้คำนี้แต่ก็รู้ว่ามันมีสิ่งสำคัญอยู่ในผักผลไม้ The term phytonutrient comes from the Greek word phyto, which means plant. คำนี้นะครับมาจากคำว่าไฟโตเป็นภาษากรีกแปลว่าพืช And the word nutrients, which means life-enabling substances. และสำหรับนิวทรีนต์ก็คือสารที่ทำให้ชีวิตสามารถทำงานอยู่ได้ So let's talk a little bit about phytonutrients. เรามาคุยกันเรื่องไฟโตนิวทรีนต์หน่อยนะครับ Well, first off, there are hundreds of phytonutrients in all of the plants. มันมีไฟโตนิวทรีนต์เป็นร้อยๆเลยนะครับอยู่ในผักพืชเนี่ยครับ And they have many different health benefits. และแต่ละอย่างเนี่ยครับมันก็มีประโยชน์กับสุขภาพของเราแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน Phytonutrients are in fact what give plants its vibrant colors. และไฟโตนิวทรีนต์ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พืชเนี่ยครับมีสีสันต่างๆด้วย And this is why you can see all those 5 different colors there. They're all coming from phytonutrients in plants. และในสีสัน5สีเนี่ยนะครับก็เป็นสีที่มาจากพืชผักเนี่ยครับไฟโตนิวทรีนต์ที่อยู่ภายในมัน That's why when we target a variety, when we're shopping, we should also look at the color of what we're purchasing and try to get a variety of color. เวลาเราพูดถึงความหลากหลายนะครับเพื่อให้ง่ายในการหาเราก็พยายามหาให้ครบทั้ง5สีครับ So the phytonutrients have different health benefits. You can see from vision health to heart health to brain health, and the list goes on and on. It can really make a difference in your life. แต่ละอย่างมีผลกับสุขภาพเราแต่ละเรื่องไม่ว่าดวงตาสมองหัวใจแล้วก็กระดูกกับข้อหรือเซลล์ต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ครับประโยชน์จากไฟโตนิวทรีนต์ Let's take a deeper dive in specific plants. เรามาลองดูเฉพาะกันสักหน่อยลงรายละเอียดกันดูตาราง So here we have is a list of plants all the way to the left, and then in the middle we actually have a specific prominent phytonutrient that comes from that plant, and over here a health benefit associated with that phytonutrient. ทางซ้ายสุดนะครับก็เป็นชื่อของพืชหรือผลไม้นะครับทางกลางก็จะเป็นตัวไฟโตนิวทรีนต์ที่เด่นอยู่ในนั้นนะครับทางขวาก็คือประโยชน์ที่ได้กับสุขภาพของเราซึ่งเกี่ยวข้องกับไฟโตนิวทรีนต์ชนิดนั้น So keep in mind, again, there's hundreds of phytonutrients in each of these plants, but we're only singling out one of them, a prominent one. แต่ต้องจำได้นะครับว่าพืชแต่ละอย่างนะครับมีไฟโตนิวทรีนต์เป็นร้อยๆเลยนะครับแต่นี่ยกตัวอย่างที่เด่นๆ1อันเท่านั้น So the one that we circle up here is tomato. สิ่งที่เราวงไว้นะครับมะเขือเทศ And the phytonutrient that we're targeting today is lycopene. และไฟโตนิวทรีนต์ในที่นี้ก็คือไลโคปีน By the way, that's that red pigment. อันนั้นก็คือส่วน Gives ที่เป็น tomatoes its color. เป็นส่วนที่ทำให้มะเขือเทศมีสีแดงครับ And then all the way to the right, we see that it provides, not only is it a good antioxidant, but heart health, and for all of you gentlemen out there, prostate health. และนอกจากไลโคปีนเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีแล้วนะครับมันยังมีผลดีกับหัวใจและสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับเกี่ยวกับต่อมลูกหมากด้วย Okay, so we're going to jump gears again, and we're going to go to talk about oxidative stress because this plays into why the new double X is so important. มันเกี่ยวกับการกินนะครับไฟโตนิวทรีนต์แล้วคราวนี้เราจะโดดข้ามมาอีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับอนุมูลอิสระทำไมดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่จึงดีสำหรับเรา So what is oxidative stress? ภาวะเครียดออกซิเดชันคืออะไร Oxidative stress occurs when we see excess amount of free radicals building in our body. ภาวะเครียดออกซิเดชันเกิดขึ้นเมื่อในร่างกายเราเนี่ยครับมีอนุมูลอิสระมากมายเกินไป That creates a state of oxidative stress. มันก็จะเกิดภาวะเครียดออกซิเดชัน Right. And so what we've learned though over the last couple of decades though, not all free radicals are bad. สิ่งที่เราเรียนรู้ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับก็คือว่าไม่ใช่อนุมูลอิสระทั้งหมดเป็นตัวร้ายนะครับ In fact, we need some free radicals to carry on some of the metabolic processes very important in our body. จริงๆอนุมูลอิสระบางชนิดนะครับเราจำเป็นต้องมีครับเพื่อทำให้ระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายเราทำงานได้ดี For instance, we need some free radicals to actually turn on our immune system to help fight infections.
หรือบางครั้งนะครับอนุมูลอิสระบางชนิดกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานเรากระตุ้นตื่นตัวขึ้นมาเพื่อจัดการกับเชื้อโรคกับสิ่งต่างๆ The problem, though, is there's so many external sources of free radicals. ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆก็คืออนุมูลอิสระที่ได้จากภายนอกปริมาณมากๆ I mean, you guys are probably all familiar with this, right? Water pollution, smoking and drinking, excess sun exposure. และพวกเราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้นะครับเป็นน้ำที่มีมลพิษเกิดขึ้นการสูบบุหรี่ดื่มสุรานะครับหรือเจอแสงแดดมากๆ Car pollution, motorcycle pollution, fried foods, and factory pollution. หรือว่าอาหารทอดต่างๆนะครับหรือว่าของเสียที่มาจากรถยนต์หรือโรงงาน So now we have all of our environment all around us we're being bombarded by all of these excess free radicals. เพราะฉะนั้นจากภายนอกก็ทำให้เราได้รับอนุมูลอิสระจำนวนมาก So if we think about when the free radicals are under control in our body, you can think about it as a pot on the stove cooking, no problem, things are under control, right? และเพื่อให้เราเข้าใจนะครับเลยอุปมาประไมยว่าถ้าเจ้าไฟที่เราหรืออนุมูลอิสระที่เราควบคุมได้เหมือนเปลวไฟอันนี้ครับเราควบคุมได้เราตั้งหม้อไว้ข้างบน But this could happen if we have excess free radicals. แต่ภาพนี้อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีควบคุมไม่ได้ปริมาณอนุมูลอิสระมากเกินไป And then we see damage. We have smoke damage, we have fire damage. นะพอมันมากเกินไปคุณก็จะมีปัญหาเรื่องไฟไหม้ทำให้สิ่งต่างเสียหายจากไฟและควัน So when your body can't not have enough, if it doesn't have enough antioxidants to combat or neutralize the free radicals, it puts our body in the state of oxidative stress. และเมื่อเราไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระมากพอที่จะไปจัดการกับอนุมูลอิสระที่มีมากเกินไปเนี่ยครับทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะเครียด oxidation And this results in cellular damage. และมันจะทำให้เซลล์ต่างๆเราเริ่มเสื่อม What happens from cellular damage? และเมื่อเซลล์ต่างๆเสื่อมคือ onset of chronic diseases. ก็จะเกิดโรคเรื้อรังต่างๆครับ And ailments. So this is only lists a few of them. นี่แค่เป็นรายชื่อเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะ What's important, though, because we know we need some free radicals, is not to eliminate them, but to maintain a healthy balance. เพราะฉะนั้นจากที่เรารู้ว่าเราต้องการอนุมูลอิสระบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดสำคัญก็คือต้องให้ได้สมดุลครับ So antioxidants, free radicals, keep that balance in check in your body, and that's the way we want to go. เพราะฉะนั้นมีทั้งอนุมูลอิสระและต้านอนุมูลอิสระอยู่ในจุดที่สมดุลครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการในร่างกายเรา So what can we do to maintain that balance? แล้วเราจะทำไงเพื่อจัดการความสมดุลนั้น Well, first thing we could do, we could be eating the minimum of 5 servings of fruits and vegetables and get lots of phytonutrients in our diet. That would be the number one best thing we could do, all of us. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกเลยนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคครับผักผลไม้ให้เยอะขึ้นครับหลากหลายด้วยครับอย่างน้อยให้ได้5หน่วยบริโภคต่อวัน But there is also another alternative. แต่ขณะเดียวกันก็มีตัวเลือกอีกอันหนึ่งWhen we're struggling to get in all of those phytonutrients into 5 servings a day, and we know there's a hole in our diet, it creates that phytonutrient gap, there's something else we could do. เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะได้รับประทานมากหรือไม่มากเนี่ยครับมันก็มีช่องว่างของไฟโตนิวเทรียนที่เรายังพร่องยังขาดไป We could look at Nutrilite supplements, especially those that are targeting ways of lowering oxidative stress. เราก็ต้องรับประทานอาหารเสริมนะครับอย่างของนิวทริไลท์นะครับเพื่อจะลดช่องว่างของไฟโตนิวเทรียนที่เราขาดไป To help close that gap up. เพื่อทำให้ช่องว่างนั้นเต็มไปนะครับ So let's take a quick look at a video that shows the evolution of the double X, which does a nice job of lowering oxidative stress. เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับวิวัฒนาการของ Double X ที่จะลดช่องว่างของไฟโตนิวเทรียนอันนี้นะครับเราจะเห็นตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยนะครับนี่ครับรุ่นแรกครับคิดดูแล้วกันนะครับยุคนั้นจะเป็นยังไงBut we've come a long way. เรามาไกลเลยครับ Because we're getting ready to launch a new double X. เพราะเรากำลังลอนช์ Double X สูตรใหม่แล้ว But more lessons on antioxidants and free radicals. เพราะฉะนั้นเราจะทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยครับหมดไปได้ So if we look at this cascade over here, เราดูนะครับภาพนี้ทั้งหมดนี้
These are, remember the little red ones, they're the free radicals. นะอันแดงก็เป็นอนุมูลอิสระครับ What happens, we know what happens now when the balance gets tipped the wrong way, right? Too many, so we have an excess of free radicals in our body. เมื่อเราได้รับอนุมูลอิสระมากเกินไปครับความสมดุลมันก็เสียไปครับเสียไปทางที่อนุมูลอิสระมาก Cellular damage, oxidative stress occurs. สิ่งนั้นก็ทำให้เกิดภาวะเครียดออกซิเดชันแล้วก็เกิดการทำลายของเซลล์ทีละเล็กทีละน้อย This could result in early aging and the onset of chronic diseases, things that bother us as we get older. และผลลัพธ์ก็คือทำให้สิ่งต่างๆอวัยวะของเราเริ่มเสื่อมลงแล้วก็เกิดโรคเรื้อรังเริ่มขึ้นได้ So, if we eat a lot of phytonutrients from that 5 servings of fruits and vegetables, we could break this trend right here. และถ้าเกิดเรารับประทานผักผลไม้หลากหลายนะครับ5 หน่วยบริโภคต่อวันนะครับเราก็สามารถตัดขั้นตอนตั้งแต่ตรงนี้ได้ This calls reactive defense. อันนี้เรียกว่าการต้านอนุมูลอิสระเชิงรับ So the free radicals show up and all of a sudden the antioxidants come in and say, okay, it's like one army against the other. Who's going to win? เพราะฉะนั้นพออนุมูลอิสระมาเรามีต้านอนุมูลอิสระเข้าไปมันเหมือนการรบล่ะครับรบกันแล้วดูว่าใครจะชนะ Well, we hope the antioxidants win, but ใช่เราหวังว่าต้านอนุมูลอิสระจะชนะ they don't all the time. แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นทุกครั้ง And therefore, you end up with a state of oxidative stress. และเมื่อมันไม่ชนะทุกครั้งมันก็ไปถึงไอ้ภาวะเครียดออกซิเดชันจนได้ Because it's very hard sometimes to generate enough of those antioxidants to neutralize all the free radicals. เพราะว่าบางทีมันก็ยากนะครับที่จะได้ต้านอนุมูลอิสระมากพอจัดการกับอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น But what if there's another way? What if we could break it over here? และถ้ามันมีอีกวิธีหนึ่งแทนที่จะตัดตอนตรงนั้นมาตัดตอนตั้งแต่ต้นทางตรงนี้เลย With proactive defense. เราเรียกว่าการต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกครับ Before the free radicals get out of control. ก่อนที่อนุมูลอิสระมันจะมากเกินรับมือไหว Well, your new double X does that. คุณรู้ใช่ไหม WX ทำแบบนี้ The new double X has technology that actually has proactive defense, and you'll see what we're talking about here in a few minutes. WX สูตรใหม่เนี่ยครับก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกครับ So, another way to look at this, back to the fire, right? We like fire. มาเปรียบเทียบมาเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้อีกเหมือนกัน Think of these structures, these houses as your body. เราคิดว่าบ้าน2 ตัวอย่างเนี่ยครับคือร่างกายเรา So the free radicals get out of control, your house is on fire. ภาพทางซ้ายนะครับคืออนุมูลอิสระมากเกินไปควบคุมไม่ไหวก็เหมือนกับบ้านเกิดไฟไหม้ Here comes the antioxidants. That's the firemen with the fire truck and the hoses, and they start putting out the fire. มาแล้วครับแอนตี้ออกซิแดนต์ครับต้านอนุมูลอิสระมาพร้อมกับหน่วยดับเพลิงครับฉีดไปดับเพลิง But they get the fire out, but you have a lot of damage to your home now. ถึงแม้จะดับไฟได้ครับแต่บ้านก็เสียหายไปเยอะ Smoke damage, fire damage. มีควันมีไฟไหม้ด้วย So that is one form of defense, right? นั่นก็คือการตั้งรับอีกวิธีหนึ่ง So with this structure, the fire starts. However, it creates the smoke to start with in the fire, but this house is equipped with smoke alarms and sprinkler systems. และบ้านหลังนี้นะครับพอเกิดไฟมันก็ทำให้มีควันแต่บ้านหลังนี้มีตัวจับควันแล้วก็มีตัวสปริงเกอร์ And so what this house has is proactive defense. เพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็มีการต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกครับ The fire is put out before it even starts, and there's minimal damage to your home, your body. เพราะฉะนั้นก่อนที่ไฟจะลุกลามมันก็ถูกดับไปเรียบร้อยแล้วเกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น So this is the technology you've been waiting for. The Phyto Blend, which is in your new double X. นี่คือเทคโนโลยีที่พวกเรารอคอยนะครับเราเรียกว่าไฟโตเบลนด์นะครับซึ่งอยู่ใน WX สูตรใหม่ which helps support your own body's natural antioxidant system. มันช่วยให้สนับสนุนกระบวนการการต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นครับ which helps to fight the free radicals. เพื่อช่วยในการจัดการกับอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น The Phyto Blend is a special blend that we identified at Nutrilite, which contains turmeric, rosemary, and quercetin from Saffara japonica.
ไฟโตเบลนนะครับก็เป็นส่วนที่เป็นสิทธิบัตรของนิวทริไลท์นะครับสิ่งที่พืชที่เราใช้งานก็มีโรสแมรี่ขมิ้นชันแล้วก็คอซิตินที่มาจากโซโฟราจาโปนิก้า This blend is equipped to balance the antioxidants and free radicals. ไอ้ส่วนผสมไฟโตเบลนอันนี้ครับทำให้ความสมดุลของอนุมูลอิสระและต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเกิดสมดุลได้ So when you talk about research, right, in Nutrilite, I know you guys know we do love to do our research. We started working on this double X many, many years ago, but it took about 3 years just to identify those 3 botanical ingredients. เราทำงานวิจัยอยู่ที่นิวทริไลท์ตลอดเวลานะครับสำหรับไฟโตเบลนอันนี้นะครับกว่าที่เราจะรู้ว่าพืช3ชนิดนี้คือสิ่งที่เราจะใช้งานจริงเราต้องทำงานวิจัยถึง3 ปีเลยครับท่าน We looked at over 1,000 different botanical and plant ingredients, over 20,000 tests to come up again with the rosemary, turmeric, and quercetin. เราต้องทำการเลือกพืชพันธุ์จาก1,000 ชนิดนะครับทดสอบต่างๆหลากหลายครั้งถึง 20,000 ครั้งกว่าจะได้ผลลัพธ์3ชนิดนี้มา And that blend is known as the Phyto blend here in Thailand. และส่วนผสมนั้นเราเรียกว่าไฟโตเบลนในเมืองไทยครับ So when we were doing the assays, we have these special assays that look at living cells that are tested on living cells, and we look at the activity of these 3 ingredients. So we found these 3 out of about 1,000 to be to focus all of our attention on and to be the ones that we really want to target. ในการทดลองเราก็เฝ้าดูนะครับเราทดสอบกับเซลล์ที่มีชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ใช้พืชพันธุ์ต่างๆทดสอบแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยครับคือ3ชนิดนี้ So when we test each one by themselves individually in this bioassay, this is the responses we get. If you look at the colors over there, they're the responses we get. ในแต่ละแท่งสีเนี่ยนะครับก็คือการได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับของพืชแต่ละอย่างทีละอย่างนะครับแต่ละสีก็อยู่กับพืชทีละอย่างนั่นคือผลที่ได้รับมา So when we put the 3 together and tested them, we expected this response here, just in what we call a simple additive effect. และเมื่อเราเอา3พืชชนิดนี้นะครับมารวมกันเราก็คาดหวังว่าผลลัพธ์มันก็คือเหมือนกับการบวกด้วยเลขธรรมดาบวกกันขึ้นมา But we didn't get that result. แต่เราไม่ได้ผลนั้นครับ When we put the 3 together, we expected 1 plus 1 plus 1 equals 3. We didn't get 3. เรากะว่า3อย่างรวมกันจะได้1บวก1บวก1เป็น3ไม่ได้3ครับ What we got was this response. แต่สิ่งที่เราได้คือทางขวานี่ครับท่าน So we were so surprised and excited when we saw this. Basically, when you put those 3 ingredients together at the exact proper ratio, you get a synergistic effect and you get a 3 to 4-fold increase in activity. เราประหลาดใจและเราตื่นเต้นมากนะครับแทนที่เราจะได้1บวก1บวก1เป็น3ครับเราได้ผลลัพธ์ที่เราเรียกว่าผนึกพลังด้วยกันนะครับได้เพิ่มขึ้นถึง3ถึง4เท่าตัวเลยครับ Welcome to your new double X with Phyto blend. และนั่นคือ Double X สูตรใหม่ไฟโตเบลนครับ Okay, we're going to take just a few minutes because this is a long presentation. We want to cut it into 2. And so when I come back, we're going to talk about your favorite subject, traceability. และเนื่องจาก Presentation ครั้งนี้มันยาวมากนะครับเราเลยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับและส่วนแรกนี้เพิ่งจบไปตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับ subject หรือหัวข้อที่ท่านสนใจคือ traceability แต่เกี่ยวกับ Double X สูตรใหม่ We'll see you in a couple minutes. เดี๋ยวอีกสักครู่เจอกันครับท่าน Don't go away. อย่าไปไหนนะอย่าเปลี่ยนช่องด้วย Did you miss us? คิดถึงเราไหม Okay, we're going to shift gears here and talk about traceability. เรามาเปลี่ยนหัวข้อนะครับคุยเรื่อง traceability กัน Now, I hope all of you were in attendance when my dear friend and colleague Sam Kilgore was over here earlier in the year to talk about Nutrilite's 9-step traceability program. หวังว่าพวกเราหลายคนนะครับได้เข้าการประชุม traceability ซึ่งเพื่อนผมครับแซมคิลกอร์ได้คุยกันเมื่อปีกว่าที่แล้ว
That's the program where it really does a deep dive and looks at all of the steps when we go from seed to finished supplement. ก็เป็นขั้นตอนที่เข้มงวดมากนะครับ9ขั้นตอนตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึงผลิตภัณฑ์ที่หลุดออกมา Right. But we're going to do it with a different kind of bent, different twist. แต่เราจะมุ่งตรงไปอีกเรื่องหนึ่ง We're going to look at those 9 steps as it relates to the phyto blend. เราจะดู9ขั้นตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับไฟโตเบลนด์ครับ So let's look at step 1. สเต็ปที่1 Step 1 is looking at choosing the right botanical. อันแรกนะครับก็คือเลือกพืชพันธุ์ที่ถูกต้อง So as we saw in the previous slide before we left stage, we did over 20,000 steps, looked at over 1,000 different botanical ingredients, and took 3 years just to choose the right botanical. และก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะลงจากเวทีไปครั้งเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเราเลือกจากพืชพันธุ์เป็นพันชนิดนะครับทดสอบแล้วทดสอบอีกถึง 20,000 ครั้งเราใช้เวลาถึง3 ปีกว่าจะเลือกพืชที่ถูกต้องได้3 อย่างเมื่อกี้นี้ You can't overemphasize the importance of that step 1 because you want to get it right the first time because that drives all of the research further into the finished development. เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1เนี่ยสำคัญมากๆครับเพราะว่าถ้าท่านเลือกให้ถูกต้องปั๊บเนี่ยครับหลังจากนั้นมันจะมีขั้นตอนตามมาอีกเยอะเลยถ้าเลือกผิดนี่ไปคนละทาง So we ended up with those 3 botanicals, rosemary, quercetin, and turmeric, that are going to provide that powerful antioxidant defense. เพราะฉะนั้นเราก็เลือกได้3อย่างนะครับไม่ว่าเป็นโรสแมรี่นะครับขมิ้นชันแล้วก็โซโฟราจโปนิก้าซึ่งให้ควอเซติน Step number 2 is the seed selection. ขั้นตอนที่2คือเลือกเมล็ดพันธุ์ครับ Well, not all rosemaries and quercetins or saffara japonicas and turmerics are created equal. You got to make sure you get the right one grown in the ground. ไม่ใช่ว่าพืชชนิดนี้เช่นโรสแมรี่แล้วจะให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันทุกอันเราต้องเลือกสายพันธุ์ที่ถูกต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ให้ถูกต้องด้วย So that takes a lot of research and talking to a lot of people that know how to grow those plants to find out which variety to grow. And then we do a lot of testing to make sure they're the highest in the targeted phytonutrients for each of those plants. เพราะฉะนั้นการเลือกเมล็ดพันธุ์หรือสายพันธุ์ชนิดนั้นๆนะครับเราต้องคุยกับผู้คนมากมายโดยเฉพาะคนที่เพาะปลูกมันเพื่อจะได้คุยกันแล้วรู้ว่าตัวไฟโตนิวเทรียนต์สายพันธุ์ไหนนะครับที่ได้ให้ผลมากที่สุดSo once we select the right turmerics to grow, the right rosemaries to grow, and the right saffara japonica to grow, then we need to figure out where to grow it. What is the best location? นอกจากเลือกสายพันธุ์ไม่ว่าขมิ้นชันโซโฟราจโปนิก้านะครับหรือโรสแมรี่แล้วเราต้องเลือกฟาร์มซึ่งเป็นขั้นตอนที่3ว่าจะไปปลูกที่ไหน Because where you're actually growing it also has a lot to do on how the plant develops and how the phytonutrients in those plants develop. เพราะฉะนั้นเพราะว่าการปลูกที่ไหนเนี่ยครับจะมีผลกับการเติบโตของพืชแล้วก็มีผลกับไฟโตนิวเทรียนต์ที่อยู่ภายใน The 3 locations that we identified for those plants are actually 2 for turmeric are India and Cambodia for the turmeric และสำหรับพืช3อย่างนี้ครับขมิ้นชันเราเลือกที่อินเดียและกัมพูชา specific region for the saffara japonica in China และที่เมืองจีนที่พื้นที่1เท่านั้นนะครับที่เราปลูกโซโฟราจโปนิก้าได้ควอเซติน And way over here on the west coast of Africa in Morocco, the Atlas Mountains was kind of like it's almost like a desert there. That's where the rosemary grows. และอีกที่หนึ่งนะครับห่างมาเลยนะครับที่โมร็อกโกนะครับอยู่บนเขาแอตลาสนะครับซึ่งเป็นที่ที่โอ้โหแทบจะเป็นทะเลทรายเลยครับปลูกโรสแมรี่ And I'll also mention we're starting to grow the rosemary on our very own farms in Mexico. และตอนนี้นะครับเราเริ่มปลูกโรสแมรี่ในฟาร์มของเราเองที่เม็กซิโกแล้ว So now that takes us to step 4 already, and that's the growing of the plants. Now we know where we're going to grow it, what we're going to grow, but now we actually have to grow the plants. และมาขั้นตอนที่4นะครับเลือกแล้วฟาร์มไหนเลือกแล้วสายพันธุ์ไหนตามที่ต้องปลูกจริงๆแล้ว And that is all about the cultivation techniques, about how much water, the type of soil, what you incorporate into those soils and how you cultivate those. So that ultimately contributes to targeting those phytonutrients that are in those plants. การปลูกจริงๆแล้วเนี่ยครับเราจะต้องดูแลทั้งดินดูแลทั้งน้ำส่วนผสมอันไหนที่เหมาะกับการปลูกในช่วงไหนของพืชนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะมีผลกับไฟโตนิวเทรียนต์ที่อยู่ในพืช
So finally, at the end of their growing season, it's time to harvest the plants. และเมื่อการเพาะปลูกถูกต้องถึงเวลาเหมาะสมมาขั้นตอนที่ 5เราก็ต้องเก็บเกี่ยวครับ That's step number 5. ขั้นตอนที่ 5 ครับ And of course, here again, we're not interested in how pretty the plant is. We want to know, we want to harvest it at peak optimal levels of the phytonutrients we're targeting in each of those plants. ในการเก็บเกี่ยวเราไม่เหมือนพืชพันธุ์หรือวิธีการอื่นๆครับเพราะเขาจะเลือกที่สวยที่รสชาติดีที่อร่อยแต่เขาเลือกว่าในการเก็บเกี่ยวช่วงเวลาไหนของวันช่วงไหนของพืชที่ได้ไฟโตนิวเทรียนต์สูงที่สุดครับ So think about it like we're harvesting phytonutrients. That's the peak time when we harvest those plants. เพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยวของเราครับคือช่วงที่มันได้ไฟโตนิวเทรียนต์สูงที่สุดของพืชชนิดนั้นตอนนั้น What I love about this traceability program, though, those first 5 steps, they all are involved with the botanicals and the growing. และที่ผมชอบเกี่ยวกับ traceability ก็คือว่า5ขั้นตอนแรกเนี่ยเกี่ยวกับการทำฟาร์มการเพาะปลูกครับ Which is really close to my heart, เป็น right? สิ่งที่ผมชอบอยู่ในหัวใจของผมเลยครับ The next step, 6, is extracting. Now we have those plants, we've harvested, it's time to get the phytonutrients out. ขั้นตอนที่ 6 คือการสกัดสิ่งสำคัญคือไฟโตนิวเทรียนต์ออกจากพืชครับ So each of those plants makes way to the extraction facilities, and then it goes through an extraction process to develop the finished concentrate. เพราะฉะนั้นพืชเหล่านี้หลังจากเก็บเกี่ยวมาก็จะตรงเข้าสู่โรงงานนะครับเพื่อทำการสกัดเพื่อให้ได้สารสกัดเป็นตัวตั้งต้นในการผลิตต่อไป Each of those extraction facilities is heavily audited by our Neutralite team to make sure they meet all of the exact specifications that we have our very, very high stringent bar that it has to meet. เพราะฉะนั้นในการสกัดเนี่ยครับก็จะถูกการควบคุมเข้มงวดในเชิงคุณภาพว่านอกจากสกัดออกมาแล้วนะครับจะต้องได้ผลไฟโตนิวเทรียนต์ได้ตามมาตรฐานที่เข้มงวดของเราของนิวทรีไลท์ So now we have the finished concentrate. It's time to start our manufacturing. Let's make our double X tablets. เพราะฉะนั้นหลังจากได้สารสกัดเข้มข้นของพืชชนิดต่างๆมาแล้วนะครับมันก็ถึงเวลาจะต้องผลิตแล้วใช่ไหม But wait, we can't do it just yet. แต่ยังทำไม่ได้ครับยังผลิตไม่ได้ครับ We have to get all of those finished concentrates and we have to test them to make sure they meet the fact that they're safe, pure, effective, and they meet all of the individual items on the specification before we even consider bringing it into our manufacturing facility. เพราะฉะนั้นหลังจากสกัดสารเข้มข้นออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องถูกการตรวจอย่างเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้ได้ความบริสุทธิ์ได้ความปลอดภัยได้ประสิทธิผลได้ดีมากนะครับตามสเปคของเราครับก่อนที่จะส่งไปที่โรงงานอีกส่วนหนึ่งเพื่อการผลิตSo each lot is tested. Once it's approved, it is allowed to go into the manufacturing process, and then we could start putting our tablets together. หลังจากผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดถึงจะเข้าขบวนการผลิตแล้วก็เอาส่วนผสมต่างๆมาผลิตเพื่อออกมาเป็นเม็ดหรือเป็นแคปซูลตามที่ผลิตภัณฑ์นั้นออกมา So the manufacturing, now we can manufacture the tablets, and that goes under our strict guidance, of course. It's in our facilities, very high-level GMPs. เพราะฉะนั้นในการควบคุมคุณภาพในการผลิตนี้ก็ได้มาตรฐาน GMP ด้วยนะครับในการผลิตที่มีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดเลย Okay, we made the tablets, time to package them. เพราะฉะนั้นได้เม็ดผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วคราวนี้ก็บรรจุขวดบรรจุกล่อง So we're almost done. เพราะฉะนั้นก็เกือบเสร็จละ So now that we packaged them all up, we indicate the production date, batch code, identifications are on there, and we have it in the foil pouches so it maintains the stability. So it's all packaged up and ready to go. เพราะฉะนั้นหลังจากการผลิตเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ขวดใส่กล่องเรียบร้อยนะครับมีข้อมูลบรรจุภัณฑ์มีข้อมูลว่าผลิตเมื่อไหร่หลอดที่เท่าไหร่วัตถุดิบมาจากไหนใครเป็นคนเก็บเกี่ยวทั้งหมดข้อมูลนี้มีเสร็จตอนแพ็กเกจนี้ So are we ready to ship to Thailand งั้น now? ตอนนี้ส่งไปที่เมืองไทยได้ยังครับ No. No ยังไม่ได้ No, no, no. No 3 no In comes quality control. มาแล้วพวกควบคุมคุณภาพ And they pull a whole bunch of the boxes off of the lines. แล้วก็เอากล่องนี้ออกจากสายผลิต Pull เอา it กล่อง up นู้น and ออก they มา take them สุ่ม all, มา and guess what? They go แล้ว into ก็ the lab, เอากลับห้องแลบอีกครับท่า they น tear them open, เปิดออกมาอีก and they test all the tablets แล้วก็ทดสอบไอ้เม็ดเหล่านี้อีกครั้งนะครับ and make sure they meet all of the specifications for the vitamins, the minerals, the phyto blend, all the botanicals.
a long list of specifications, and then QA says, okay, you can now release what you just made. แล้วก็พอตรวจไม่ว่าจะเอาเม็ดออกมาเราลองทำละลายตรวจสารเคมีตรวจไฟโตนิวเทรียนต์ได้ตามที่ต้องการตรวจความแข็งความนิ่มอะไรต่างๆจนครบหมดแล้วพอทุกอย่างโอเคป่ะโอเคส่งได้ He's good, huh? Okay, step 9. ขั้นตอนที่9ครับ It's you. คือพวกท่าน You're part of that 9-step process คุณเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ in a very important part. และสำคัญมาก You're our sounding board. คุณเป็นเสียงสะท้อนให้เรา You get the product and you open it up and you tear into it and you look at it and say, hey, does this look good? Does this smell okay? And then you consume it. And if you have any type of suggestions, recommendations, responses, we want to hear back. You're the sounding board, and we need that information from all of you to see how good we're doing, how well we're doing, work we could improve. เมื่อสิ่งเหล่านี้มาถึงมือท่านท่านแกะกล่องท่านฉีกซองหยิบมาดูลองดมดูสวยไหมกลิ่นดีไหมลองบริโภคดูผลลัพธ์จะเป็นดีหรือไม่ดียังไงท่านตอบกลับมาหาเราครับเราต้องการได้ข้อมูลเหล่านั้นเพื่อทำการปรับปรุงพัฒนารุ่นต่อๆไปได้อีกและดูซิว่าที่ผ่านมาเราทำได้ดีแค่ไหนThat's our 9-step traceability. นี่คือขั้นตอน9ขั้นตอนของ traceability. So introducing your new Double X with Phyto Blend. เพราะฉะนั้นนะครับ Double X สูตรใหม่ครับ Phyto Blend. It actually has 21 different fruits and vegetable concentrates in there. มีพืชผักผลไม้ถึง21อย่างอยู่ในนั้น And it covers all of the 5 colors. และมี5สีครบถ้วนเลย And in fact, we have more phytonutrient power in this one than any previous version. และเวอร์ชันใหม่นี้ครับเราจะมีไฟโตนิวเทรียนต์มากกว่าเวอร์ชันเดิมอย่างมากเลยครับท่าน So let's look at the chemical fingerprint of the new Double X. เราลองดูนะครับสิ่งที่เราเรียกเหมือนลายพิมพ์นิ้วมือของ Double X สูตรใหม่ And we're going to look at 3 major groups of phytonutrients: anthocyanins, แล้วมีกลุ่มของไฟโตนิวเทรียนต์กลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่มที่เราจะเลือกดูครับแอนโทไซยานิน carotenoids, กลุ่มคาเลตานอยด์ and polyphenols. กลุ่มโพลิฟีนอล Very, very important phytonutrients to have in your diet. เป็นไฟโตนิวเทรียนต์ที่สำคัญสำหรับการบริโภคนะครับ And then we're going to have this fruit and vegetable drink. และตรงด้านซ้ายสุดนะครับเครื่องดื่มน้ำผักและผลไม้รวม You'll have your older Double X, which has quite a bit of และ phytonutrients. Double X สูตรเดิมนะครับมีไฟโตนิวเทรียนต์ในกลุ่มต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างมาก And voila, you have your new Double X. แล้วมาแล้วครับท่านดิบ More- Double X สูตรใหม่ More phytonutrient มีไฟ power. โตนิวเทรียนต์มากกว่าเดิม And note the purple from the anthocyanins. There's a lot of purple in this. และดูนะครับไอ้สีม่วงครับแอนโทไซยานินนะครับในสูตรใหม่มีมากกว่าสูตรเดิมเรียกว่าเด่นชัดเลย Yeah. Today, I'm not so sure what's in this one, though. แล้วก็ I ไม่ don't รู้ว่าอัน know. นี้เนี่ยของยี่ห้อไหน You have a pair of binoculars? You have a microscope? แล้วไม่รู้จะเปรียบเทียบไงมองไม่ค่อยเห็นนะขอแว่นขยายหน่อย I think there's lots of sugar in that one, though. สงสัยจะ Probably tastes good. สงสัยจะรสชาติดีเพราะมีน้ำตาลเยอะ So speaking of the purple, and blue color, เราพูดถึงส่วนที่เป็นสีม่วงสีน้ำเงินเข้มเนี่ยครับ let me say a little bit more about that. เรามาคุยเพิ่มกันสักหน่อย Yeah, I don't know if you guys remember when the global phytonutrient report came out. และเมื่อรายงานไฟโตนิวเทรียนต์การบริโภคไฟโตนิวเทรียนต์ทั่วโลกออกมาครับ We published that back in 2014, and what it did is it looked at the global picture from different segments. Countries were actually clustered together, but we're trying to look at the quantity of fruits and vegetables that people are consuming and the variety of fruits and vegetables around the world. ในรายงานนี้ออกมาปี 2014 นะครับในรายงานนี้จะดูว่าในประเทศต่างๆในกลุ่มประเทศต่างๆและรวมทั้งทั่วโลกนะครับคนเนี่ยครับบริโภคผักผลไม้เนี่ยครับปริมาณแค่ไหนความหลากหลายเป็นยังไงบ้าง
And one thing stuck out very, very dramatically is no matter which country we were in or which segment they looked at, the one color that was missing globally in people's diet was the blue and purple. และไม่ว่าจะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มประเภทไหนคนประเภทไหนลักษณะยังไงครับมีสีสันสีหนึ่งนะครับที่ขาดไปมากๆเลยครับคือสีน้ำเงินเข้มสีม่วงอันนี้แหละครับ So Nutrilite realized that and they want to make sure we're paying attention to that and we're going to shore that up. We're going to add a bigger segment of that color category in your new double X. เพราะฉะนั้นนิวทริไลท์ก็เข้าใจเรื่องนี้ปั๊บนะครับรีบตอบสนองทันทีครับก็หาพวกผักผลไม้หรือไฟโตนิวเทรียนที่อยู่ในกลุ่มสีนี้ครับเติมให้เราอย่างปริมาณมากเพราะรู้ว่าเราขาดเยอะ So we put in a special blend เราเรียกว่าส่วนผสมพิเศษ that has lots of anthocyanins in it. เป็นกลุ่มพิเศษที่มีแอนโทไซยานินสีม่วงเนี่ยครับมากๆเลย Okay, so just to kind of mix things up, how would you guys like to see a little demonstration? และเพื่อทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายมาดูเดโมกันสักหน่อยดีไหม This nice cameraman has been waiting very patiently over here. And นะช่างกล้องก็ยืนรอด้วยความอดทนเตรียมพร้อมอยู่ที่นี่ so this is a very, very highly technical test. นี่เป็นการทดสอบด้วยความสามารถเทคนิคสูงมาก It takes, how many chemists are in the room? We have any chemists มี out ใครเรียน here? วิชาเคมีในห้องนี้บ้างยกมือหน่อยเคยเรียนเคมี At least 500 chemists โอ้ out โห there. มีนัก Wonderful. เคมีประมาณ500 คนอยู่ในนี้ฮะสุดยอด Cool. PhD chemist, yes? น่าจะเป็นปริญญาเอกใช่ไหม Well, that's what it's going to take to do this super, very complex test, อันนี้เป็น right? การทดสอบที่มีความซับซ้อนมาก We're only kidding. พูดเล่น Okay, so what we're going to do is we have this very special liquid here, ในหลอดนี้ครับใส่ของเหลวพิเศษครับ very hard to find. หายากมาก It's called เรียกว่า Bangkok tap water. เป็นประปากรุงเทพหายากมากที่ต่างจังหวัด So you think you guys could find some of that around? คุณหาได้ไหมในต่างจังหวัด เพราะมันประปา But กรุงเทพ under one condition, though, it is a little different. That water has been put through an e-spring filter, แต่มันจะต้องผ่าน e-spring ด้วยนะครับ which I know everybody in this room has one. Yes. เชื่อว่าทุกคนในห้อง Yes. นี้ใช่ไหมมีใช่ไหมโอเค Yeah. สุดยอด Me too. ผมก็มี So we're just going to put one of each of the double X tablets into the 3 test tubes. So we have the vitamin tablet, the mineral tablet, and the phyto เพ tablet. ราะฉะนั้นเราจะใส่เม็ดของ XX เนี่ยครับไม่ว่าเป็นเม็ดวิตามินเกลือแร่แล้วก็ไฟโตนะครับแต่ละเม็ดใส่ไปในแต่ละหลอด Into Bangkok tap water. ในสู่น้ำประปากรุงเทพ So here we go. เราก็หยิบแล้วครับ Vitamin tablet. เม็ดวิตามินครับ You ready? พร้อมนะครับ Bombs away. Here we go. ใส่ไปแล้ว Next, mineral tablet. ถัดไปก็เม็ดเกลือแร่ Oh, I got it. Look at Oh. these ones are real hard to pick up. หยิบยากหน่อยนะครับ Okay, we're going to put that guy in there. ใส่ไปแล้ว Stand back. Lastly, we อันสุด have ท้าย the phyto ไฟ tablet, โตนะครับเม็ดไฟโต which has the phyto blend. มีไฟโตเบลนด์อยู่ในนี้ Ready? พร้อมนะ Stand back. ถอยไป Bang. Okay, we're done with that test. โอเคทดสอบเสร็จแล้ว Okay, it's going to take a little while, right? It's in ambient temperature, just plain water. เป็นน้ำธรรมดาในอุณหภูมิห้องครับไม่ต้องไปอุ่นไม่ต้องไปต้มครับปกติ When you get home tonight and tear open to your new double X, you could do this test, get the kids around, the whole family, call the neighbors up, say, come on over. We got a special test. และเวลาคุณกลับบ้านเย็นนี้นะครับเปิดกล่องดับเบิลออกมาครับเรียกลูกหลานมาเรียกเพื่อนบ้านมาเรามีการเดโมพิเศษ But bring some Bangkok tablet. และอย่าลืมเอาน้ำประปากรุงเทพมาด้วย but if they don't have the tube Huh? they don't have the test tube They don't have the test tube. at home Oh, well, you could use your favorite wine glass. ถ้าเกิดไม่มีหลอดทดลองนี้ใช้แก้วไวน์เล็กๆก็ได้ครับ Make sure it's pretty. อย่าลืมให้มันใสๆหน่อยแล้วกัน A little bit of water. ใส่น้ำไปหน่อย But
I have these stirring rods I could sell you. แต่ผม When มีหล you're อดคน leaving นะ today, I เดี๋ยว could จะ sell you some เดี๋ยว for a จะ good ขายให้ price. จะขายให้ในราคาพิเศษ So going on with the color story about what's in your new Double X, it's not just a phyto blend as you know now, right? 21 different fruits and vegetables. So let's talk a little bit more about what those other concentrates are. เกี่ยวกับสารสกัดเข้มข้นที่อยู่ในดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่นี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะไฟโตเบนนะครับมีผักผลไม้ 21 ชนิดอย่างที่เราบอกไปแล้ว So covering the white category, we have Sophara japonica and Amla. นะในกลุ่มสีขาวนะครับเราก็มีโซโฟราจโปนิก้านะครับแล้วก็มะขามป้อม The yellow and orange category, we have the citrus complex, ในกลุ่มสีเหลืองสีส้มนะครับเราเรียกว่าซิสตัสคอมเพล็กซ์ which has orange, grapefruit, mandarin, and lemon. ก็มีส้มหวานแมนดารินเกรปฟรุตแล้วก็เลมอน And then we also have the turmeric, which is part of the phyto blend. แล้วก็มีขมิ้นชันซึ่งอยู่ในกลุ่มสีส้มเหลืองนี้ด้วย And then we have the red category covered by acerola cherry and tomato. และในกลุ่มสีแดงก็มีอะเซโรราเชอรี่แล้วก็มะเขือเทศครับ And I know you know a little bit more now about the purple category, ในกลุ่มสีม่วงครับ which we have the berry blend. เราเรียกว่าเบอร์รี่เบรน This is a unique Nutrilite blend where we mix together grape, blackcurrant, elderberry, and blueberry ในกลุ่ม together. นี้เป็นกลุ่มเพิ่มใหม่นะครับที่นิวทริไลท์จัดส่วนผสมนี้มีทั้งองุ่นแบล็คเคอร์เรนต์เอลเดอร์เบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่ด้วย Very high in anthocyanin. มีแอนโทไซยานินสูงมาก A very good, important phytonutrient. Good for heart health, good for antioxidant, good for brain health. มีประโยชน์เกี่ยวกับหัวใจการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สมองครับ And then we have a strong contingent covering the green category. และในกลุ่มสีเขียวเราก็มีกลุ่มที่เรียกว่าแข็งแกร่งมาก We have a lot of the legacy plants that we've had known for decades that Carl Renborg recommended. และเป็นกลุ่มพืชที่เป็นเหมือนตำนานของนิวทริไลท์นะครับที่คาร์เรนบอร์เนี่ยคิดขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มนี้เลย So we have alfalfa, watercress, parsley, and spinach. มีอัลฟาฟาวอเตอร์เครสพาร์สลีย์แล้วก็สปินัช And then we also have rosemary in there, which is part of the phyto blend. แล้วก็มีโรสแมรี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไฟโตเบลนอยู่ในนี้ And then we have a brand new concentrate called peppermint extract. และมีส่วนอันใหม่เข้ามาด้วยนะครับสารสกัดจากเปปเปอร์มินต์ And that's this beautiful fragrant peppermint that's growing at our farm in Trout Lake up in Washington. เราปลูกเนี่ยเปปเปอร์มินต์นะครับที่ฟาร์มทราวเลกในรัฐวอชิงตัน And then we round it off with marigold and kelp. แล้วก็มีส่วนผสมของดอกดาวเรืองแล้วก็เคลป์ด้วย So let's look with that strong, these are actually components, blended components that we put into your new Double X. นี่เป็นกลุ่มๆนะครับที่เป็นทำให้ดับเบิลเอ็กซ์นะครับมีความโดดเด่นครับ So we have the AWPS complex AWPS complex with all your green leafies, นะส่วนที่เป็นเขียวๆครับ your berry blend, which has all of those dark purple, blue colored berries. เบอร์รี่เบรนนะครับส่วนที่เป็นสีม่วงสีน้ำเงินครับ We have the phyto blend, of course, rosemary, quercetin, and turmeric. แล้วก็ไฟโตเบลนนะครับไม่ว่าขมิ้นชันโรสแมรี่แล้วก็ทูเมริก That's the big โคเซติน That's the big splash of the อันนี้ Double ก็เป็น X. ส่วนที่จุดโดดเด่นของดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่ครับ And then, of course, our citrus complex. แล้วก็ซิตัสคอมเพล็กซ์ด้วย What do you think? ท่านคิดว่าไง Should we go back? เราจะลองดูผลลัพธ์นะครับ So we see what's going on over here? ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น Okay, it's been about 5 minutes, yes? ตอนนี้ก็สัก5 นาทีแล้วจากเมื่อกี้นี้ที่เราหย่อนลงไปนะครับ Then you need to buy one of these special stirring rods from me. อย่าลืมนะหลังร้านนะซื้อจากผมได้ ไม้คน Yes, good price. ราคาพิเศษ So actually, I got this from Harry Potter. นะได้จากแฮร์รี่พอตเตอร์มานะครับ So here we go. Remember, the first one was the vitamin tablet. อันแรกนะครับเม็ดวิตามินครับว้าว Wow, look at that, huh? Oh. Talk about phytonutrient color. ไฟโตนิวเทรียนนะครับสีสันสวยมาก So what do you have there? We have some of the B vitamins, but most of that color is coming from the carotenoids. และตรงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิตามิน B รวมนะครับแต่ก็มาจากคาร์เรตินอยด์ในกลุ่มคาร์เรตินอยด์ด้วย Such as lutein เช่น and ลูทีน lycopene. แล้วก็ไลโคปีนนะครับจะส่งผลสีส้มนี้ Right? They're very good for eye health. สำหรับดวงตานะสุข Good ภาพดวงตา antioxidants. มีต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วย Okay, next was the mineral tablet. ถัดมาก็ตัวเม็ดเกลือแร่ Now this one isn't quite as exciting.
สีสันอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น But don't forget, the minerals are essential for all of us to live. แต่อย่าลืมเกลือแร่เราก็ต้องการนะครับเพื่อดำรงชีพให้ Right? ดี So that tablet has things like calcium, magnesium, แคลเซียม zinc, แมกนีเซียม manganese, สัง all กะ of สี them. แมงกานีส So, but we did add a couple of botanicals to the แต่เราก็ mineral ใส่ tablet, เรา right? ก็ใส่พวกพืชลงไปในนั้นด้วย So ค we're รับ not just going to put minerals in there. ไม่ใช่เกลือแร่ธาตุเท่านั้น One ครั of บ the important botanicals we put in there was that lovely peppermint extract. พืชที่เราใส่ในนั้นก็คือเปปเปอร์มินต์ครับสารสกัดจากเปปเปอร์มินต์ครับ So when you go home and you mix that one up, right, I want you to put it up to your nose and take a little whiff. And know what? You're going to get a little detection of that peppermint coming off. และเมื่อท่านทำการทดลองที่บ้านนะครับพอคนเม็ดเกลือแร่เนี่ยครับลองเอามาดมที่ใกล้ๆจมูกนะครับแล้วสูดดมเบาๆครับจะได้กลิ่นหอมของเปปเปอร์มินต์ And did you know peppermint is soothing on the stomach? และเปปเปอร์มินต์จะช่วยให้ท่านที่มีความเซนซิทีฟกับกระเพาะนะครับลดการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ด้วยครับ Are we ready for the phyto? ดูไฟโตนะครับเม็ดไฟโต Okay, phyto tablet. Let's see. What do we have here? Oh, anthocyanins. Nah. Look at that berry blend. นะแอนโทไซยานินนะครับเบอร์รี่เบรนนะครับโอ้โหส่งผลอ A อกมา lot of purple, a lot of blue. นะครับมีสีน้ำเงินสีม่วงเยอะเลยครับ All of those are very good for you. ทั้งหมดเนี่ยครับดีกับสุขภาพเราทั้งนั้นเลย So I'm not done talking about your new double X, by the ยังไม่ way. เสร็จนะครับเดี๋ยวดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่ยังมีเรื่องให้คุยอีก So one of the things that we wanted to make sure we were doing with this double X versus the previous versions is to have you guys have a better experience. สิ่งหนึ่งที่เราทำให้แตกต่างจากสูตรเดิมนะครับดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่เนี่ยเป็นประสบการณ์ผู้บริโภคต้องดีกว่าเดิม So what does that mean? Well, we หมายความ want ว่า you ยัง to ไง enjoy taking the product more than you currently did with the older เรา product. อยากให้ท่านสามารถบริโภคดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่ด้วยความสุขสบายมากกว่าเดิม So what we focused in on is that sensory experience, just the experience of opening it up and smelling the tablets and then putting them in your mouth and swallowing them. Sometimes that's not the most positive experience, but this time it will be. เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านเปิดซองออกมามองดูดมกลิ่นดูหรือแม้ว่ากลืนเข้าปากไปเนี่ยครับเราอยากให้ผู้บริโภคมีประสบการณ์ที่ดีไม่ว่าท่านเจออะไรครั้งนี้ต้องดีกว่าเดิม So one of the ways that we did that is focusing in on when we added our concentrates, we're now adding extracts instead of dehydrates. ตอนนี้นะครับในสูตรใหม่นี้แทนที่เราจะใช้แบบอบแห้งเราทำเป็นแบบสารสกัดเพื่อเติมอยู่ใน Double X สูตรใหม่ครับ The dehydrate is where you simply take a plant and you dry it all the way down, remove all of the water, and then mill it into a powder. And so that's what they call a dehydrate. เพราะฉะนั้นในสำหรับอบแห้งนะครับสิ่งที่เขาทำเอาพืชมานะครับทำเอาความชื้นออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นบดให้ละเอียดนะครับแล้วก็เอาไปเป็นส่วนผสมครับนั่นเนี้ยเรียกว่าวิธีการแบบบดแห้งอบแห้ง Whereas an extract now takes something like this, one of the dehydrates, and extracts out all of the phytonutrients, so you end up with a much lower volume, but higher levels of phytonutrients. There's more phytonutrients in here, smaller volume, than in here. แต่การทำสารสกัดนะครับก็เอาพืชแบบเดียวกันมาเนี่ยครับแต่ทำการสกัดเอาส่วนผสมข้างในออกมาครับแล้วก็ทำให้มันผลลัพธ์มันก็คือมีขนาดปริมาตรลดลงครับแต่ได้ไฟโตนิวเทรียนต์มากกว่าเดิมครับ So you have mostly extracts in the new double X in lieu of dehydrates, but one other thing I should mention about dehydrates, going back to the sensory experience, is dehydrates don't smell or taste as good as the extracts. และสำหรับที่เป็นสารสกัดนะครับที่ใช้ในดับเบิลเอ็กซ์สูตรใหม่ครับจะทำให้ท่านได้ไฟโตนิวเทรียนต์ดีมากกว่าเดิมนะครับแต่ในสูตรเดิมนะครับที่ใช้แบบอบแห้งครับการอบแห้งอันนั้นมันทำให้กลิ่นและรสชาติมันไม่บางคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ So how do we're able to generate so many extracts this time? เราทำสิ่งสกัดสารสกัดเข้มข้นได้ยังไงครับ Well, this is one of the new drying apparatus or equipment that we have up at our processing plant in Quincy, Washington. นี่เป็นภาพของอุปกรณ์นะครับเครื่องมือที่เราใช้ในโรงงานในควินซีที่รัฐวอชิงตัน
And it allows us to dry those liquid concentrates, those extracts in a liquid stage, allows us to dry those under gentler conditions. เราทำนะครับพืชพันธุ์ก่อนที่จะอบแห้งมันยังมีความชื้นอยู่นะครับในภาวะแบบนั้นครับเราจะทำแล้วค่อยๆไล่ความชื้นด้วยวิธีการนี้และจะได้สารสกัดเข้มข้นออกมาทางปลายทาง So the liquid concentrate goes in this end, it moves along this belt, and eventually you end up with the finished dry concentrate right here. และจากต้นทางนะครับผ่านขั้นตอนตรงนี้มาเรื่อยๆอย่างช้าๆนะครับมาถึงปลายนี้ได้สารสกัดเข้มข้นที่แห้งแต่เป็นแบบใหม่ And then we take that dry concentrate and we mill it down into a fine powder, and that goes into the tablet. และหลังจากนั้นเราก็เอาไปบดให้ละเอียดในขนาดที่เราต้องการนะครับถึงจะเป็นส่วนผสมสำหรับทำผลิตภัณฑ์หรือ Double X ได้ This technology allows for a better flavor, better aroma, and higher levels of phytonutrients. ผลลัพธ์ของการใช้สารสกัดแบบนี้นะครับก็ได้รสชาติที่ดีกว่าเดิมกลิ่นหอมกว่าเดิมนะครับแล้วก็ไฟโตนิวเทรียนที่มากกว่าเดิมด้วย Okay, what's next? แล้วได้มีอะไรอีก Did I forget to mention that your new Double X contains 22 essential vitamins and minerals? และไม่ลืมบอกใช่ไหมครับว่าเรามีวิตามินและเกลือแร่มากถึง22ชนิด You'll see that many of these have been adjusted based upon the latest nutritional literature that's out there. เราทำด้วยวิธีเทคโนโลยีล่าสุดในการวิจัยล่าสุดที่มีอยู่ในทั่วโลกนี้ครับเพื่ออยู่ในผลิตภัณฑ์มันใหม่นี้ This also leads to a better consumer experience. และทำให้ผู้บริโภคได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าเดิมครับ And then of course we add the aroma or from the peppermint, you'll smell that in the mineral tablet, and that's soothing on the stomach. แล้วเราเพิ่มเปปเปอร์มินต์เข้าไปนะครับทำให้กลิ่นหอมขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็ลดการระคายเคืองกับกระเพาะอาหาร We also changed the packaging. ทำสิ่งที่เราเปลี่ยนแพ็กเกจด้วย For one thing, we don't have the phyto tablet's not in the gold now, but it's in a bright green foil pouch. เมื่อก่อนนะครับเม็ดไฟโตจะอยู่ในซองสีทองแดงนะครับตอนนี้อยู่ในซองสีเขียวแล้ว Very attractive. สวยงามมากครับอย่าไปหาซองสีทองแดงแล้วนะครับ Then we upgraded the graphics on the carton to show our farm in Mexico. และภาพกราฟิกบนกล่องนะครับเป็นภาพฟาร์มเราที่เม็กซิโก And the tray has been updated too. และในกล่องก็ยังมีการปรับปรุงใหม่ The latch is easier to open now. ในการเปิดกล่องก็ง่ายกว่าเดิม It has better storage, and you could actually stack the trays. บางกว่าแล้วก็แบนเรียบกว่านะครับสามารถวางซ้อนกันได้มากขึ้น Okay, the next thing I'm going to say, I need everybody's attention. และสิ่งที่ผมจะพูดต่อตรงนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง One fact, you guys live in Thailand. อย่าลืมพวกท่านอยู่ในเมืองไทย Thailand sometimes doesn't have the best weather. บางทีเมืองไทยไม่ได้มีอากาศดีทุกวัน And in fact, some people have said it's hot and humid in Thailand. บางคนหรือหลายคนบอกว่าในเมืองไทยมันมีร้อนกับชื้นเท่านั้น Tablets do not like hot and humid. พวกเมล็ดอาหารเสริมพวกนี้ไม่ชอบร้อนชื้น In fact, there might be other foods in your kitchens at home that don't like hot and humid. อาหารที่บ้านเราส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบร้อนหรือชื้น Sometimes we need to take special attention for how we repackage them or store them to maintain freshness. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้วิธีการจัดการให้มันมีความสดใหม่อยู่เสมอครับ Same thing with your new Double X. ทำนองเดียวกันกับ Double X สูตรใหม่ Now that's unless you live in a hotel with air conditioning on 24/7. ยกเว้นคุณบ้านพักของคุณเหมือนห้องในโรงแรมนะครับติดแอร์ตลอด24ชั่วโมง7วัน So I'm guessing most of you don't. So when you open up your foil pouch, don't cut it all the way down. So you're going to cut it. A lot of people want to just dump it right into the tray. You want to go higher up so you could leave some space to fold down the pouch and put the pouch back in. So take out each day. You take out your own daily serving. And then refold it down and put it back into the tray and close the tray up. It'll last, it'll stay nice and fresh for your 30-day supply. เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำนะครับนอกจากเอาซองออกมาแล้วครับอย่าตัดต่ำๆแล้วก็เททั้งซองลงไปในกล่องนะครับแนะนำให้ตัดมันสูงๆหน่อยแล้วก็หยิบเม็ดออกมาเฉพาะที่อยากจะบริโภควันนั้นหรือจะเดินทาง2-3 วันก็เอาไปแค่นั้นนะครับที่เหลือก็ม้วน
ซองพับเก็บแล้วก็เอาไปลงในกล่องนะครับทำอย่างนี้ครับใน30 วันที่ท่านบริโภคครับก็จะได้ใหม่สดเสมอครับ Thank you. ขอบคุณนะครับที่ทำตามนี้ So final wrap up. เรา wrap up สุดท้ายตรงนี้ครับ So here's the keys to your new double X with Phyto Blend. นะประเด็นสำคัญของไฟโตเบรนนะครับในดับเบิลสูตรใหม่ It's a stronger antioxidant. มีแอนตี้ออกซิแดนท์ที่เยอะขึ้น 21 different fruits and 21 different fruit and vegetable concentrates and 22 essential vitamins and minerals. มีสารสกัดเข้มข้นจากผักผลไม้ 21 ชนิดนะครับวิตามินเกลือและ 22 ชนิด It has the new Phyto Blend with proactive defense. นะครับมีไฟโตเบรนต้านอนุมูลอิสระแบบเชิงรุกด้วย Which took over 20,000 tests and over 1,000 botanicals to look at. นะเราเลือกมาจาก 20,000 การทดสอบและพืชพันธุ์ประมาณ 1,000 ชนิด We have improved 5 color story. ในเรื่อง 5 สีเราปรับปรุงคุณภาพนะปริมาณให้เหมาะสม We especially added that berry blend to give you more purple and blues. โดยเฉพาะเพิ่มเบอร์รี่เบรนเข้าไปนะครับทำให้ส่วนแอนโทไซยานินสีม่วงน้ำเงินเนี่ยครับมีมากขึ้น It'll be a better experience for you to consume this product, better flavor and taste. และทำให้ผู้บริโภคนะครับทั้งกลิ่นและรสชาติและการบริโภคดีขึ้น Gentle on the stomach with soothing peppermint. มีเปปเปอร์มินต์ทำให้ท้องเนี่ยครับไม่ระคายเคือง And that's the wrap, ladies and gentlemen. There's your new double X. I hope you enjoy it. It's been a pleasure for me to present this new product to you. และนั่นคือดับเบิลสูตรใหม่ไฟโตเบรนนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มานำเสนอให้พวกท่านทุกท่านเลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆทีนึงครับ It's ผ been ม an honor and pleasure for a moment. It's been I just want to say it's been an honor and pleasure to be here with all of you today. Everybody, I think everybody's full attention, which is amazing because I know it's warm out there. So thank you very much for that. Thank you for hosting me again in Thailand. I can't wait to come back again. และผมรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากครับที่พวกเราในเมืองไทยให้การต้อนรับอย่างดีครับไม่ว่าอากาศจะเป็นไงผมขอบคุณจริงๆแล้วก็หวังว่าจะได้เจอพวกเราผมกลับมาในเมืองไทยอีกครั้งในโอกาสหน้าครับ ปรบมือดังๆอีกครั้งนึง I want to thank all of you ขอบคุณทุกท่าน and everybody that tuned in the stream. และทุกคนที่ไลฟ์สตรีมดูไลฟ์สดตรงนี้ And I just wish you much success, much health in the future, and success with your business. และขอให้สุขภาพดีและสุขภาพของธุรกิจก็เจริญเติบโตด้วยกันทุกคนครับ ครับคุณครับ ขอบคุณครับ แต่คุณดอนยังไม่ไปไหนครับนะครับคุณดอนจะยังตอบคำถามนะครับที่พวกเราถามกันมานะครับเช่นเคยครับผมขออนุญาตเลือกบางคำถามนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับต่อคนส่วนใหญ่นะครับส่วนคำถามอื่นๆสามารถติดตามได้ทาง studioabiothai.com นะครับโอเคเริ่มที่คำถามแรกนะครับทำไมปัจจุบันเราถึงยกเลิกการใช้ค่า OLAC ซึ่งเป็นค่าที่บอกถึงประสิทธิภาพการต้านอนุมูลอิสระนะครับในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับ The first question is why we drop the ORAC measure that is the indicator for the antioxidant activities. Right. Why? Okay. The ORAC actually probably about 15, 20 years ago, that was the only measure available to measure antioxidant activity. เมื่อประมาณ 15 หรือ 20 ปีที่แล้วนะครับการวัดค่า ORAC เนี่ยเป็นเหมือนเสมือนเครื่องมือเดียวนะครับที่มีในการใช้วัดค่าสารต้านอนุมูลอิสระ And it was a measure that we used in the older double X. นั่นก็เป็นขั้นตอนเป็นมาตรฐานในการใช้วัด It was developed by the U.S. Department of Agriculture, the USDA. นะก็ถูกพัฒนาด้วยกระทรวงเกษตรของอเมริกา And in fact, they started testing all the fruits and vegetables that they could find and put values, ORAC values. The higher the value, supposedly, the better, right? The better antioxidant activity. กระทรวงเกษตรของอเมริกานะครับเขาก็วัดค่า ORAC ในพืชต่างๆนะครับแล้วเขาก็ทำเป็นดัตต้าเบสแล้วก็ใส่ให้มันผู้คนจะได้รับรู้ว่าพืชชนิดนี้ถ้าค่า ORAC ยิ่งสูงก็เหมือนกับว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยควรจะสูงด้วย But somewhere around 10 years ago, people started finding issues with this test. และเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับหลายคนก็พบว่าเฮ้ยประเด็นอันเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ They were seeing a lot of inconsistencies. They were seeing a lot of variability in the test data.
data wasn't matching up from lab to lab. และห้องแลบต่างๆบริษัทต่างๆก็เริ่มตรวจแล้วก็ดูว่าค่า ORAC ที่เขาประกาศออกมานะครับบางทีมันก็ไม่ได้ค่านั้นบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะและหลายห้องแลบก็ได้ค่าไม่เหมือนกันด้วย And in fact, the USDA admitted they were having issues with it too. และกระทรวงเกษตรของอเมริกาก็ตอบรับว่าเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน The USDA stopped running that test and they took down their database of all that information. กระทรวงเกษตรของอเมริกาก็ทำการยกเลิกการใช้ ORAC แล้วก็เอาข้อมูลที่เคยประกาศออกมาเนี่ยเอาออกจากสาธารณชน It's an old test and it's not a very good test. มันเป็นการวัดด้วยวิธีเก่าและมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ So if you see a product out there that's promoting ORAC value, I wouldn't put a lot of faith in it. และถ้าเกิดในท้องตลาดตอนนี้ถ้าเกิดมีใครพูดบอกของเขามีORACอะไรเนี่ยขอให้ท่านอยู่นึกในใจนะครับแล้วก็โอเคครับผม So no more ORAC นะไม่มีORACแล้วเคลียร์นะครับไม่มีโอแลกอีกต่อไปนะครับโอเคข้อที่2นะครับก็คือในเรื่องของไฟโตเบนนะครับที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกนะครับมีหลายท่านนะครับสงสัยถึงกลไกนะครับของการต้านอนุมูลอิสระเชิงรุกในร่างกายว่าเป็นอย่างไรนี่คือคำถามครับ Since the new XX has a phytoblend and you say we have that proactive defense.Can you explain more in details about the mechanism in our body why it's so called proactive phytoblend? Right. It's a very sophisticated, a lot of biochemistry to go through all of the steps. มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับต้องใช้ความรู้ทางด้านชีวเคมีลึกซึ้ง But if the mechanism, yeah, right, we need a different PhD up here. เราสงสัยต้องเอา PhD ปริญญาเอกอีกคนหนึ่งมา My dear colleague Steve Messler, that's his life is antioxidant science. In fact, he goes to all of the forums and shows that deal with antioxidant activity, and he could explain it probably better than I, but I'll do my best. ก็สตีฟเบสเลอร์ซึ่งเป็นเพื่อนผมนะครับ PhD เก่งด้านทางด้านแอนตี้ออกซิแดนต์อย่างมากครับเขาใช้ชีวิตกับเรื่องนี้เลยครับเขาจะอธิบายคุณได้ดีเลยครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมจะลองดู And he was on our XX team. เขาอยู่ในทีม XX ของเราด้วย Yeah. So what happens is when the body signals that the free radicals are starting to build up a little bit, right, in the body before it gets out of whack, before the balance gets too far out of whack, there is actually signaling going on that occurs. And in the presence of the phyto blend, what happens is you have messenger RNA that's upregulating certain genes to turn on your body's own natural defenses. So, Translator. ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยครับมันมีระบบภายในตัวเราเองนะครับในการต้านอนุมูลอิสระเมื่อมีอนุมูลอิสระเข้ามานะครับมันจะส่งสัญญาณเขาเรียก messenger RNA นะครับส่งขึ้นไปส่งไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้กลไกนี้มีการใช้งานมากขึ้นในการต้านอนุมูลอิสระก่อนที่อนุมูลอิสระเนี่ยจะมีมากเกินเสียสมดุลครับ So what happens is, keep in mind, your body has its own natural defenses. Each and every one of us does. We generate all of these wonderful detoxifying enzymes every day that go to bat for us. ก็สิ่งที่สำคัญที่เราต้องจำครับร่างกายเราเนี่ยครับมีวิธีการสร้างตัวต้านอนุมูลอิสระเพื่อกำจัดไม่ว่าอนุมูลอิสระสารพิษต่างๆจากร่างกายเลยเอามีวิธีการของมันเองอยู่แล้วในการกำจัดAnd through this mechanism, with the phyto blend, we actually figured a way to turn on those genes that upregulate. So the induction of those enzymes gets bumped up. So we have that extra level of protection. สิ่งที่เท่ของนิติไลท์สูตรใหม่XX สูตรใหม่ก็คือว่าไฟโตเบนเนี่ยครับจะไปกระตุ้นระบบธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยครับที่ในการสร้างเอนไซม์เหล่านี้เนี่ยนะครับซึ่งเอนไซม์นี้คือตัวต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญของร่างกายให้มันเพิ่มผลิตมากๆขึ้นจัดการกับอนุมูลอิสระก่อนที่จะเสียสมดุลด้วย So your own body's doing the work. Your own body's natural defenses. เพราะฉะนั้นร่างกายของเราครับเป็นตัวทำงานจริงๆครับแต่ตัวกระตุ้นคือไฟโตเบน
So that's my description of that. เพราะฉะนั้นด้วยปริญญาเอกที่คนอื่นต้องพูดผมพูดเรียบร้อยแล้ว โอเค ปรบมือดังๆแล้วก็ต่อเนื่องเลยครับ ต้องขอบคุณคุณดอนนะครับผู้สา Thank ธุ you Don นะครับ Thank you ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับคุณดอน Love you ผู้พัฒนา Thailand Double X ขอบคุณ ไฟโตเบน ประเทศไทย ของเรานะครับรวม ขอบ ถึง คุณ ผู้ ครับ รวมถึงผู้แปลภาษารับเชิญด้วยนะครับ คุณธเนศคุณกนกวรรณเต็มทรัพย์อนันต์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรครับผมโอเค ตอนนี้นะครับทุกคนก็ทราบแล้วว่าทำไมถึงจะต้องเลือก Double X ไฟโตเบนสูตรใหม่ถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับเอาแบบสั้นๆง่ายๆ Key Point นะครับสำหรับตัว Double X สูตรใหม่นะครับว่ามีจุดเด่นแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คือในส่วนของ Double X ไฟโตเบนนี้นะครับเรามีไฟโตเบนซึ่งทำให้ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระดีขึ้นนะครับตามที่คุณดอนบอกมานะครับมีทั้งเชิงรับแล้วก็เชิงรุกนะครับเชิงรับนั่นก็คือในส่วนของที่ต้านอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระโดยตรงเลยนะครับส่วนเชิงรุกก็คือกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยนะครับผลิตนะครับเอนไซม์ต่างๆในการต้านอนุมูลอิสระนะครับมาเพื่อไม่ให้มันเสียสมดุลอนุมูลอิสระนั่นเองผลลัพธ์ก็คือมันจะเร็วขึ้นไวขึ้นนั่นเองนะครับอันที่2ก็คือในเรื่องของการพัฒนานะครับส่วนประกอบไฟโตนิวทรียน5สีของเรานะครับเรามีการผสมสัดส่วนใหม่นะครับโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการเพิ่มปริมาณเบอร์รี่เบนซึ่งเป็นส่วนผสมของสีม่วงซึ่งจากผลการวิจัยก็คือว่าคนในโลกเราเนี่ยนะครับรวมถึงคนไทยนะครับมักจะขาดสีม่วงนะครับเป็นหลักนะครับ3ก็คือในเรื่องของเพิ่มประสบการณ์การใช้ของผู้บริโภคนั่นเองก็คือในเรื่องของกลิ่นรสนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะบอกว่า Double X ถ้าเป็นสูตรเก่านะครับกลิ่นอาจจะธรรมชาตินะครับอาจจะออกธรรมชาติหน่อยนะครับแต่ว่าสูตรเนี้ยนะครับก็จะกลิ่นดีขึ้นนะครับมีกลิ่นเปปเปอร์มินต์อ่อนๆด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของการลดการระคายเคืองกระเพาะนะครับกล่องนะครับก็เปิดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับประสิทธิภาพดีขนาดนี้แต่ว่าเราขายราคาเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองนะครับ